เคได้ขึ้นหน่อยโอเคทุกคนคะเพราะว่าปากต่อปากทำให้เราพลาดไม่ได้นะสำหรับคันนี้ลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้ามาเปลี่ยนโชคหน้าหลังจากปทุมเลยและโชคดีว่าที่ร้านเนี่ยมีของพอดีนะคะก็เลยจัดให้ลูกค้าไปเลยคันนี้แน่นหนึบแน่นอนจัดโชค PT Auto Speed หน้าหลังไปหมดรุ่นนี้ก็คือไม่มีอีกแล้วต้องรอเบิกโรงงานผลิตลายอีกทีหนึ่งนะคะต้องรอลายผลิตโรงงานอีกทีหนึ่งก็อะไรล่ะขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะที่มาไกลจากปทุมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าเก่าที่แนะนำลูกค้ามาด้วยนะคะร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณตากล้องตัวน้อยด้วยค่ะบ๊ายบาย